สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนวลอายุ 58 ปี ทำงานเป็นข้าราชการในสำนักงานเขตแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มาเกือบ 34 ปีแล้ว ชีวิตประจำวันของฉันวงเวียนอยู่กับการตรวจเอกสาร ตอบคำถามประชาชนที่มาติดต่อ และบางครั้งก็ช่วยอบรมน้องๆรุ่นใหม่ในที่ทำงาน ฉันเคยคิดว่าอีกแค่2 ปี ฉันจะได้เกษียณอย่างสงบ กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ฝันไว้ แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวเรื่องการขยายอายุเกษียณจาก 60 เป็น 65 ก็เข้ามาเปลี่ยนความคิดฉันไปหมด วันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องราวของตัวเองให้คุณฟังค่ะ เรื่องของความหวัง ความกังวล และคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า การขยายอายุเกษียณนี้มันจะเป็นโอกาสหรือภาระกันแน่ ไม่ใช่แค่สำหรับฉัน แต่สำหรับทุกคนในสังคมด้วย เช้าวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป วันนั้นเป็นเช้าวันจันทร์ ฝนตกโปรยๆ อากาศเย็นๆทำให้ฉันอยากนั่งจิบกาแฟอุ่นๆ ในห้องพักของสำนักงานนานกว่าปกติ ฉันนั่งคุยกับพี่สายหยุด เพื่อนร่วมงานที่โต๊ะข้างๆ เรื่องสัพเพเหระอยู่ดีๆ จู่ๆน้องมินลูกน้องที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้2 ปี ก็เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ พี่นวลพี่สายได้ยินข่าวยังคะ รัฐบาลจะขยายอายุเกษียณเป็น 65 ปีแล้วนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นปนงงๆ ฉันวางแก้วกาแฟลงช้าๆ แล้วนิ่งไปครู่หนึ่ง ความรู้สึกในใจมันปั่นป่วนทันที จริงเหรอน้องมิ้น พี่สายหยุดถามกลับทันควัน น้องมิ้นพยักหน้าแล้วเลื่อนเก้าอี้มานั่งด้วย จริงค่ะ เขาว่ากำลังร่างกฎหมายอยู่เลย เห็นบอกว่าเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ฉันฟังแล้วก็พยักหน้าเบาๆ แต่ในใจเริ่มมีคำถามผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ตามแผนเดิม อายุ 60 ฉันจะเกษียณ ได้กลับไปใช้ชีวิตที่เคยวาดฝันไว้ ปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน ทำอาหารให้หลานๆ ที่ลูกสาวฝากไว้ตอนไปทำงาน หรืออาจจะชวนสามีไปเที่ยวทะเลที่หัวหินสักครั้ง แต่ถ้าต้องทำงานถึง 65 ล่ะ อีก 7 ปีข้างหน้าฉันจะยังไหวไหม ฉันจะมีความสุขหรือเปล่า แล้วสังคมรอบตัวฉันล่ะ มันจะดีขึ้นจริงเหรอ โอกาสที่ฉันเริ่มมองเห็น หลังจากวันนั้น ฉันกลับบ้านด้วยความรู้สึกหนักๆในหัว เปิดคอมพิวเตอร์เก่าๆที่ลูกสาวเคยให้ไว้ แล้วลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ฉันเจอบทความหนึ่งที่บอกว่า การขยายอายุเกษียณมันมีข้อดีเยอะกว่าที่คิด อย่างแรกที่ฉันสะดุดใจคือเรื่องเงิน ฉันเคยคำนวณเงินบำนาญของตัวเองแบบคร่าวๆกับสามีเมื่อปีก่อน ถ้าฉันเกษียณตอน 60 เงินก้อนที่ได้บวกกับบำนาญรายเดือน มันอาจจะพออยู่แบบประหยัดไปได้สัก 20 ปี แต่สมัยนี้คนอายุยืนขึ้น ค่าครองชีพก็แพงขึ้นทุกวัน ลูกสาวฉันเคยบอกว่า แม่ค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ ฉันเลยเริ่มคิดว่า ถ้าทำงานต่อถึง 65 ฉันจะมีรายได้ประจำเพิ่มอีก 7 ปี เงินบำนาญที่จะได้ในอนาคตก็น่าจะสูงขึ้นด้วย มันเหมือนเป็นหลักประกันให้ฉันได้อุ่นใจขึ้นมาบ้าง แล้วก็มีเรื่องของสุขภาพจิตด้วยค่ะ ฉันนึกถึงพี่แดง เพื่อนสนิทที่เกษียณไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ตอนแรกเธอดูแฮปปี้มาก ปลูกต้นไม้ ทำสวนหย่อมหน้าบ้าน แต่ไม่ถึงปี เธอโทรมาเล่าให้ฟังว่า นวลฉันเหงาจะตายอยู่แล้ว วันๆไม่รู้จะทำอะไร บางวันนั่งดูทีวีจนเบื่อ สุดท้ายเธอไปรับงานพาร์ทไทม์เป็นที่ปรึกษาให้บริษัทเล็กๆแถวบ้าน ฉันเห็นพี่แดงแล้วก็คิดว่า การทำงานมันอาจช่วยให้เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิต ไม่ต้องรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อีกมุมที่ฉันเริ่มเห็นคือเรื่องของสังคมโดยรวม
ฉันอ่านเจอในเว็บข่าวว่า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มขั้นจำนวนคนวัยทำงานลดลงทุกปี ถ้าคนอย่างฉันเกษียณเร็วเกินไป รัฐบาลต้องใช้เงินภาษีจากเด็กรุ่นใหม่มาจ่ายบำนาญให้เราเยอะขึ้น แต่ถ้าฉันยังทำงานต่อได้มันอาจช่วยลดภาระตรงนั้นลงได้บ้าง แถมประสบการณ์30 กว่าปีที่ฉันสั่งสมมา มันยังมีประโยชน์กับที่ทำงาน อย่างน้อยก็ฝึกน้องๆรุ่นใหม่ได้ ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนโอกาสที่ฉันจะได้ตอบแทนอะไรบางอย่างให้สังคม ภาระที่ทำให้ฉันลังเล แต่ทุกอย่างมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นหรอกค่ะ พอฉันเริ่มมองเห็นโอกาส ความกังวลก็ตามมาเป็นเงาตามตัว อย่างแรกที่ฉันกลัวคือร่างกายตัวเอง ฉันทำงานมานานจนหลังเริ่มปวด บ่าเริ่มเมื่อย บางวันต้องพึ่งยาแก้ปวดถึงจะนอนหลับได้ งานในสำนักงานมันอาจไม่หนักเท่าแรงงานกลางแจ้ง แต่การนั่งจ้องคอมพิวเตอร์ทั้งวัน หรือเดินไปมาในตึกเพื่อเช็คเอกสาร มันก็ทำให้ฉันเหนื่อยขึ้นทุกปี ถ้าต้องทำงานถึง65ฉันจะยังไหวเหรอ แล้วก็มีเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ด้วยค่ะ ฉันนึกถึงน้องบาส ลูกชายของเพื่อนสนิทอีกคน เขาเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์เมื่อปีที่แล้ว วันหนึ่งเขาแวะมาที่บ้านแล้วบ่นให้ฉันฟัง ป้านวลผมส่งใบสมัครงานไปเกือบ20ที่แล้ว แต่ไม่มีที่ไหนเรียกสัมภาษณ์เลย ตำแหน่งดีๆในหน่วยงานราชการมันเต็มไปด้วยคนรุ่นเก่า ถ้าพวกเขาเกษียณช้าลง ผมจะมีโอกาสตอนไหนล่ะ ฉันฟังแล้วรู้สึกหน่วงในใจ คำพูดของน้องบาสมันทำให้ฉันฉุกคิดว่า ถ้าฉันอยู่ต่อนานขึ้น มันอาจไปปิดโอกาสของเด็กๆรุ่นใหม่แบบเขา อีกอย่างที่ฉันกังวลคือความล้าสมัยค่ะ โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก ทุกวันนี้ฉันต้องให้ลูกสาวสอนใช้โปรแกรมใหม่ๆ ในที่ทำงาน อย่างระบบจัดการเอกสารออนไลน์ที่เพิ่งเริ่มใช้เมื่อต้นปี ฉันนั่งงงอยู่ครึ่งวันกว่าจะเข้าใจ ถึงจะเรียนรู้ได้ แต่ก็ช้ากว่าน้องๆรุ่นใหม่เยอะ ถ้าต้องทำงานถึง65ฉันจะตามทันเทคโนโลยีไหม หรือฉันจะกลายเป็นภาระให้เพื่อนร่วมงานต้องคอยช่วย เสียงจากคนรอบตัว เพื่อหาคำตอบให้ตัวเอง ฉันตัดสินใจถามความเห็นจากคนรอบตัวดูค่ะ เริ่มจากสามีของฉันก่อนเลย เขานั่งดูข่าวอยู่ที่โซฟา ฉันเลยเดินไปถาม พี่ถ้าฉันต้องทำงานถึง65พี่ว่ายังไง เขาหันมามองฉัน แล้วตอบแบบเรียบๆ ถ้าเธอยังไหว ทำงานต่อก็ดี จะได้มีเงินเก็บเพิ่ม แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน อยู่บ้านพี่เลี้ยงได้ คำตอบของเขามันฟังดูง่าย แต่ก็ทำให้ฉันคิดหนักขึ้นไปอีก ฉันอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงจริงๆ เลยถามต่อ แล้วพี่ล่ะคิดว่ามันดีกับสังคมไหม เขาครุ่นคิดแป๊บหนึ่งแล้วบอก ดีก็ดีอยู่ แต่เด็กๆรุ่นใหม่น่าสงสาร ถ้าคนเก่าไม่หลบ เด็กจะโตยังไงล่ะ ฉันฟังแล้วก็พยักหน้าเงียบๆ วันต่อมา ฉันลองคุยกับหัวหน้าของฉัน คุณสมศักดิ์อายุ62 ปี เขาเป็นคนที่ดูมีพลังตลอดเวลา พี่สมศักดิ์พี่คิดยังไงกับเรื่องขยายอายุเกษียณ ฉันถามเขาแบบตรงๆ เขายิ้มกว้างแล้วตอบ ดีสิฉันยังมีไฟ ยังอยากทำงาน ถ้าได้ถึง65ฉันจะได้ใช้ประสบการณ์ที่มีให้เต็มที่ แถมเงินบำนาญก็เยอะขึ้นด้วย ฉันเห็นแววตาของเขาแล้วรู้สึกว่า บางคนอาจมองว่านี่คือโอกาสจริงๆ เขายังเล่าต่อว่า สมัยนี้คนอายุ60กว่ายังแข็งแรงอยู่นะ ถ้าเกษียณเร็วไปก็เสียดายของ ฉันยิ้มให้เขา แต่ในใจก็ยังไม่แน่ใจ พอถึงวันพฤหัส ฉันชวนน้องป๊อป
ลูกน้องในทีมที่อายุ30มาคุยด้วยตอนพักเที่ยงน้องป๊อปถ้าพี่ทำงานถึง65น้องว่ายังไงเขาวางช้อนข้าวผัดลงแล้วมองหน้าฉันพี่นวลถ้าพี่อยากทำต่อผมก็ยินดีนะครับแต่ถ้าคนรุ่นพี่เกษียณช้าลงผมจะเลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ล่ะเงินเดือนผมก็โตช้าไปด้วยฉันฟังแล้วรู้สึกผิดนิดๆแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความผิดของฉันโดยตรงแล้วน้องคิดว่ามันดีกับสังคมไหมฉันถามต่อเขาคิดแป๊บหนึ่งแล้วตอบผมว่าไม่ค่อยแฟร์กับคนรุ่นใหม่เท่าไหร่แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็ช่วยลดภาระงบประมาณได้จริงฉันฟังน้องป๊อปแล้วรู้สึกว่ามันมีทั้งสองด้านจริงๆสุดท้ายฉันโทรไปคุยกับพี่แดงเพื่อนที่เกษียณไปแล้วพี่แดงพี่คิดยังไงถ้าต้องทำงานถึง65เธอหัวเราะในโทรศัพท์นวลถ้าฉันยังทำงานได้ตอนนั้นฉันคงดีใจมากเลยเพราะตอนนี้เหงาจะตายแล้วแต่ถ้าร่างกายไม่ไหวฉันคงบอกว่าไม่เอาฉันฟังแล้วยิ้มตามเธอยังเล่าต่อว่ามันขึ้นอยู่กับคนจริงๆบางคนพร้อมบางคนไม่พร้อมการเดินทางเพื่อหาคำตอบผ่านไป1 สัปดาห์หลังจากได้ยินข่าวฉันตัดสินใจไปงานสัมมนาเล็กๆที่สำนักงานจัดขึ้นหัวข้อคืออนาคตของวัยเกษียณในประเทศไทยวิทยากรเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังเขาเล่าว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นและสิงคโปร์ขยายอายุเกษียณมานานแล้วและมันช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นจริงเพราะผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์ยังทำงานได้แต่เขาก็เตือนว่าถ้าไม่มีนโยบายสนับสนุนเช่นฝึกทักษะใหม่ๆหรือปรับงานให้เหมาะกับวัยมันอาจกลายเป็นภาระแทนฉันนั่งฟังแล้วจดใส่สมุดเล็กๆที่พกมาอาจารย์ยังยกตัวอย่างว่าในญี่ปุ่นมีบริษัทที่ให้พนักงานสูงวัยทำงานพาร์ทไทม์หรือเปลี่ยนไปทำตำแหน่งที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะเช่นเป็นที่ปรึกษาหรือสอนงานเด็กใหม่ฉันฟังแล้วรู้สึกว่าถ้าไทยทำแบบนี้ได้มันอาจเป็นทางออกที่ดีแต่พอถึงช่วงถามตอบมีน้องคนหนึ่งยกมือถามแล้วคนรุ่นใหม่ที่หางานไม่ได้หลักครับอาจารย์ตอบว่านั่นคือความท้าทายรัฐต้องสร้างงานใหม่เพิ่มไม่ใช่แค่ยืดอายุคนเก่าฉันฟังแล้วพยักหน้ามันสมเหตุสมผลกลับจากงานสัมมนาฉันนั่งรถเมล์กลับบ้านแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างภาพเด็กวัยรุ่นที่ยืนรอสัมภาษณ์งานแถวสำนักงานใหญ่กับภาพลุงป้าที่นั่งขายของตามตลาดมันผุดขึ้นมาในหัวสลับกันไปมาฉันเริ่มคิดว่าการขยายอายุเกษียณมันไม่ใช่แค่เรื่องของฉันคนเดียวแต่มันกระทบทุกคนจริงๆฉันคิดอะไรอยู่ตอนนี้ผ่านไปเกือบ2 สัปดาห์ฉันนั่งทบทวนทุกอย่างที่ได้ยินมาทั้งจากตัวเองจากคนรอบตัวและจากงานสัมมนาฉันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าการขยายอายุเกษียณมันมีทั้งโอกาสและภาระจริงๆสำหรับฉันโอกาสที่เห็นชัดคือเรื่องรายได้ฉันคำนวณแล้วว่าถ้าทำงานถึง65ฉันจะมีเงินเก็บเพิ่มเกือบ2 ล้านบาทแถมบำนาญรายเดือนก็จะสูงขึ้นอีกนิดหน่อยมันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วก็เรื่องสุขภาพจิตด้วยฉันกลัวความเหงาแบบพี่แดงกลัวการตื่นมาแล้วไม่มีอะไรทำการทำงานต่ออาจช่วยให้ฉันมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแต่ภาระที่ตามมาก็หนักหนาเหมือนกันสุขภาพของฉันไม่เหมือนเมื่อ20 ปีที่แล้วฉันเคยไปหาหมอเมื่อต้นปีหมอบอกว่าคุณนวลระวังเรื่องข้อเข่านะ
ถ้าใช้เยอะไปอาจต้องผ่าตัดคำพูดนั้นมันยังก้องอยู่ในหัวถ้าต้องทำงานต่ออีก7 ปีฉันจะดูแลตัวเองยังไงให้ไหวแล้วเรื่องความล้าสมัยฉันจะเรียนรู้ทันน้องๆรุ่นใหม่ไหมในมุมของสังคมโอกาสคือการที่คนอย่างฉันยังช่วยงานได้ลดภาระงบประมาณรัฐและใช้ประสบการณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์แต่ภาระคือโอกาสของน้องบาสและน้องป๊อปที่อาจถูกลดทอนลงถ้าคนรุ่นเก่าไม่หลีกทางเด็กรุ่นใหม่จะเติบโตยังไงฉันคิดว่านโยบายนี้มันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปสำหรับทุกคนบางคนอย่างหัวหน้าฉันคุณสมศักดิ์อาจพร้อมทำงานถึง65หรือมากกว่านั้นแต่บางคนอย่างเพื่อนอีกคนที่ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอาจอยากเกษียณตั้งแต่อายุ55ด้วยซ้ำสิ่งที่ฉันอยากเห็นคือความยืดหยุ่นรัฐบาลควรให้ทางเลือกเช่นเกษียณตามปกติที่60หรือทำงานต่อถึง65โดยสมัครใจแล้วมีมาตรการสนับสนุนด้วยเช่นอบรมทักษะใหม่ๆปรับงานให้เหมาะกับวัยหรือสร้างงานใหม่ให้เด็กรุ่นใหม่ไปพร้อมกันวันนี้กับอนาคตข้างหน้าตอนนี้ฉันยังมีเวลาอีก2 ปีก่อนถึงอายุ60ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะใช้เวลานี้ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเริ่มออกกำลังกายเบาๆทุกเช้าอย่างโยคะที่ลูกสาวแนะนำมาแล้วก็จะฝึกใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้คล่องขึ้นอย่างน้อยถ้าต้องทำงานต่อฉันจะได้ไม่ล้าหลังเกินไปถ้าถึงวันที่ต้องเลือกจริงๆฉันจะชั่งใจอีกทีว่าการทำงานต่อคือโอกาสหรือภาระสำหรับฉันส่วนสังคมฉันหวังว่าเราจะหาทางออกที่สมดุลได้ไม่ใช่แค่ขยายอายุเกษียณแล้วจบแต่ต้องมองให้รอบด้านทั้งคนรุ่นเก่าอย่างฉันและคนรุ่นใหม่อย่างน้องบาสเพราะท้ายที่สุดแล้วสังคมที่ดีคือสังคมที่ทุกคนมีที่ยืนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคุณหลักคิดยังไงกับเรื่องนี้การขยายอายุเกษียณมันเป็นโอกาสหรือภาระในมุมของคุณฉันอยากฟังความเห็นของคุณเหมือนกันค่ะเพราะบางทีคำตอบของฉันอาจจะชัดเจนขึ้นจากมุมมองของคนอื่นก็ได้